เรามีเมนูข้าวโพดย่างบิ๊กวิงมาฝากค่ะเริ่มด้วยนำข้าวโพดหวานต้มสุกมาหั่นเป็นท่อนจากนั้นเสียบด้วยไม้ปลายแหลมเตรียมไว้นำข้าวโพดไปย่างระหว่างย่างทาในส่วนชนิดเค็มเป็นระยะเพื่อให้ข้าวโพดชุ่มฉ่ำน่ารับประทานย่างต่อจนข้าวโพดมีสีน้ำตาลเล็กน้อยแล้วนำขึ้นก่อนเสิร์ฟโรยด้วยผงหมักไก่สไปซี่บิ๊กวิงกาโลโบให้ทั่วค่ะเพื่อเพิ่มรสชาติและความหอมอร่อยพร้อมเสิร์ฟเพียงแค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะกับเมนูข้าวโพดย่างบิ๊กวิงเพียงแค่มีโลโก้ติดบ้านไว้ไม่ว่าเมนูไหนก็เป็นไปได้ค่ะ